สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลสตรอเบอรี่ค่ะ สูตรเค้กโรลไม่ใส่สารเสริม เค้กโรลเนื้อนุ่ม หอมอร่อย ทำง่ายมากๆ พร้อมวิธีตกแต่งลาย เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกก็มาทำการแยกไข่ก่อน จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาว ที่สำคัญควรเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่ เค้กจะได้ไม่คาว ไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่าย แยกไข่เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อน ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป ตามด้วยน้ำสด น้ำมันพืช และกลิ่นวานิลาค่ะ ใส่ส่วนผสมลงไปทั้งหมดแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดีเราก็จะใส่แป้ง ใส่เป็นแป้งเค้กบัวแดงค่ะร่อนแป้งเค้กบัวแดงลงไปในส่วนผสม เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็ไปตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวถ้าไม่มีสามารถใช้ครีมออฟพาท่าหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ตามด้วยน้ำตาลทรายโดยแบ่งใส่น้ำตาลทราย3 ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีทยอยใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศจากนั้นเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยตักแบ่งมาผสม3 ครั้งแต่ละครั้งให้เราคนตะร่อมด้วยความเบามือใช้ตะกร้อมือหรือไม้พายก็ได้ที่เพื่อนๆถนัดเลยค่ะคนตะร่อมไข่ขาวและส่วนผสมของไข่แดงจนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็จะตักแบ่งส่วนผสมนี้ไปผสมกับสีผสมอาหารตักแบ่งส่วนผสมเพียงเล็กน้อยมาผสมกับสีผสมอาหารโดยเริ่มจากสีแดงจะตกแต่งเป็นลายสตรอเบอรี่ค่ะก็จะมีสีแดงแล้วก็สีเขียวได้สีแดงแล้วเราก็ตักส่วนผสมอีกเล็กน้อยมาผสมกับสีผสมอาหารสีเขียวคนให้เข้ากันจากนั้นนำไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำไปบีบตกแต่งลายเลยค่ะคลิปนี้จะเรียงลำดับการบีบสีลงไปผิดพลาดนะคะเราจะต้องบีบสีขาวเป็นจุดๆก่อนตามด้วยสีแดงแล้วก็สีเขียวแต่ในคลิปนี้แจ็คบีบสีขาวเป็นลำดับสุดท้ายทำให้สตรอเบอรี่ที่ออกมาขาดลายจุดสีขาวไปเลยค่ะหากเพื่อนๆทำก็อย่าลืมเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะเสร็จแล้วจะนำลายสตรอเบอรี่นี้ไปอบด้วยอุณหภูมิ160 องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา1 นาทีค่ะจากนั้นก็นำเค้กออกมาแล้วก็ตักส่วนผสมที่เหลือใส่ลงไปเลยค่ะแจ็คตักลงมาทีละ1 สกู๊ปจากนั้นก็จะปาดเค้กให้เรียบเสมอกันและทั่วพิมพ์เค้กปาดให้เรียบจนทั่วพิมพ์เค้กแล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็ระวังอย่าให้ลายสตรอเบอรี่ที่เราทำไว้เสียเสร็จแล้วก็นำเข้าอบกันเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ170 องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ14 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกมาจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวเสร็จแล้วก็จะยกเค้กออกมาแล้วก็พักให้เย็นดึงกระดาษรองอบออกแล้วก็พักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะเมื่อพักเค้กไว้จนเย็นแล้วเราก็มาตีวิปปิ้งครีมกันวันนี้ใช้เป็นแบบนอนเดรี่เป็นวิปครีมที่มีความหวานอยู่แล้วก็จะไม่ใส่นมข้นหวานหรือน้ำตาลไอซิ่งแล้วนะคะเมื่อตีวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบเค้กกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็กลับด้านเค้กก่อนม้วนตัดปลายเฉียงประมาณ45 องศาแล้วก็กรีดเป็นเส้นบางๆด้านบนประมาณ 3-4 เส้นจะช่วยให้ม้วนได้ง่ายขึ้นค่ะกรีดลงไปเสร็จแล้วจากนั้นเราก็นำวิปปิ้งครีมที่เราทำไว้มาปาดให้ทั่วเลยค่ะปาดลงไปให้ทั่วโดยเน้นด้านบนที่เราจะวางสตรอเบอรี่ให้ปาดหนาหน่อย
จากนั้นวางสตรอเบอรี่ลงไปโดยเลือกสตรอเบอรี่ที่มีลูกให้ขนาดเท่าๆกันแล้วก็กะขนาดความกว้างว่าจะยาวเท่าไหร่เวลาตัดจะได้กะถูกให้ออกมาตรงกลางของสตรอเบอรี่เสร็จแล้วก็จัดการม้วนเค้กลงไปเลยค่ะม้วนลงไปแล้วก็ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงจากนั้นขมวดปลายทั้งสองด้านแล้วก็นำไปแช่เย็นอย่างน้อย1 ชั่วโมงเพื่อให้เค้กเสร็จตัวหลังจากแช่เย็นจนเค้กเสร็จตัวดีแล้วเราก็จะมานำเค้กออกมาแล้วตัดตามขนาดที่ต้องการเลยค่ะตัดหัวตัดท้ายของเค้กแล้วก็กะตามขนาดที่เราวางสตรอเบอรี่ไว้ก็จะตัดออกมาได้ตรงกับสตรอเบอรี่ที่เราวางไว้ได้อย่างสวยงามเลยค่ะเค้กโรลสตรอเบอรี่สูตรนี้เนื้อนุ่มมากรสชาติไม่หวานทำลายง่ายๆใครชอบทานเค้กโรลอย่าลืมทำเค้กโรลสตรอเบอรี่กันดูนะคะสูตรนี้เนื้อนุ่มมากเนื้อเค้กนุ่มละมุนทานกับวิปครีมและสตรอเบอรี่เข้ากันมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ